สวัสดีค่ะวันนี้เชฟการ์ตูนชวนทำสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศนะคะหรือที่บางคนเรียกว่าซอสแดงนะคะสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศนี้นะคะเป็นการผสมผสานระหว่างวัตถุดิบที่มีอยู่และหาง่ายในตู้เย็นนะคะเชฟการ์ตูนเห็นว่าบางวัตถุดิบมีความเข้ากันจึงเลือกที่นำมาใส่ในสปาเกตตี้นี้นะคะทานแล้วอร่อยมากค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะหอมหมูลมควันได้รสชาติกรุบหนึบหนับจากเห็ดออรินจิอยากให้เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะถ้าอย่างไรก็สามารถแชร์แบ่งปันความอร่อยกันได้นะคะมีสูตรไหนอะไรแนะนำที่ใต้ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ
หรืออยากให้เชฟการ์ตูนทำเมนูอะไรสามารถแจ้งที่ลิงก์ด้านล่างได้ค่ะถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งจะได้รับการแจ้งเตือนทุกคลิปเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ